จะตากผ้าทีไรฝนจะมาอีกแล้วทุกคนบอกเลยว่าครึ้มมากกังวลเรื่องกลิ่นอับผ้าไม่แห้งกันใช่ไหมยิ่งใครที่อยู่หอพักอยู่คอนโดเนาะกังวลเรื่องเสื้อผ้าเหม็นอับผ้าแห้งช้าวันนี้หมวยมีไอเทมรับมือในช่วงหน้าฝนง่ายๆมาฝากค่ะเครื่องลดความชื้น B-Well รุ่น BDH 12A เปิดโหมด Continue ให้ดูดความชื้นแบบต่อเนื่องกลิ่นอับนี่คือไม่มีเลยเสียงเงียบมากเปิดตอนนอนก็ได้ไม่รบกวนเครื่องเล็กขนาดกำลังดีไม่เกะกะห้องใช้ในห้องขนาด 10-20 ตารางเมตรคือพอดีเป๊ะใครต้องตากผ้าในห้องบ่อยๆแนะนำมากเลยค่ะฝนตกแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวกลิ่นอับแล้วใครอยากลองพิกัดอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ